สวัสดีจ้าพอกันอีกแล้วก็กินแซ่บแบบนุชจ้ามื้อนี้15มากินตำเหล่าทะเลจ้ามีทะเลอยู่3อย่างมีไข่ปลาริวกิวแล้วก็แซลมอนแล้วก็กุ้งสดไข่ปลาริวกิวต้มเองพี่น้องโอ้มันแตกเป็นบักหลายต้มยากอยู่ได้จ้าแซ่บๆน้ำกันจ้ามุดฟ้าหมูดินมาแล้วน้ำปลาแดกด้วยเนาะอูลวกคือเก่าไข่ปลาก่อนเลยไข่ปลาริวกิวต้มต้องหลายจ้ะมันแต่แค่นี้มันแตกพี่น้องรับหนักให้เอาไหมจับขอแค่มันบอกเขาเพราะเหรอหมูสดเพิ่มอรรถรสในการกินทำหมูหุ้งต้นที่เพิ่นปลูกจ้ะพี่แกะพี่ต่อเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นกะปลูกเก่งมันดกคักดกเนี่ยแบบจอเพิ่นบ่กินที่จ้ะเพิ่นเฮ็ดน้ำกินบ่เฮ็ดน้ำกินเพิ่นบ่ต่ำบักหุ่งอ่ะนี่แต่เพิ่นบอกให้ไปเก็บแล้วบ่ค่อยได้ไปเก็บเดือนนึงสิไปอยู่จัก2เที่ยนี่ยังคนตัดมารู้ตัวคุณไหมไปจบยังแซ่บบอกเลยแซ่บตำไข่ปลาก็เทปลาให้มันขาว
มาต้มให้มันเขาส้มตำแซ่บอีกจ้ะส้มตำลืมเซลมอนเมื่อวานนี่ก็กินเซลมอนไปจ้ะก็เลยเบียมันเหลือก็เลยเอามาตำให้โดนก็นี่ก็คือบ่แซ่บแล้วเซลมอนนะ